สวัสดีครับวันนี้เราจะไปเที่ยวห้างเทอร์มินอล21พระราม3กันซึ่งเป็นห้างใหม่ครับที่เปิดมาได้สักพักใหญ่แล้วแต่ผมยังไม่เคยไปเลยครับอยากไปมากแล้วไปดูกันว่าที่นี่จะแตกต่างจากเทอร์มินอล21สาขาอโศกสาขาแรกอย่างไรบ้างแล้วมีอะไรที่น่าสนใจดีครับชอบครับและนี่ก็คือการท่องเที่ยวแบบง่ายๆเพื่อความผ่อนคลายยินดีต้อนรับสู่หมอกิจครับสวัสดีครับผมหมอกิจวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับเป็นวันที่ผมอยู่กับครอบครัวแล้วเราก็จะไปเที่ยวกันวันนี้คุณพ่อขับรถให้ครับผมไม่ต้องนั่ง BTS สบายเลยครับเอาละถึงแล้วครับห้างเทอร์มินอล21สาขาพระราม3คุณแม่ผมอยากมามากโอ้โหเปิดมานี่ก็ตกแต่งแบบเทอร์มินอล21มากครับนึกว่าอยู่สวนสาธารณะอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อที่นี่มีลานออกไปข้างนอกด้วยครับเป็นลานกลางแจ้ง outdoor โอ้โล่งมากโอ้โหสดชื่นครับและนี่นะครับน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ต่างจากสาขาอโศกคือมีลาน outdoor กลางแจ้งครับสดชื่นมากโล่งดีอีกอย่างก็คือสาขาพระราม3อยู่ติดกับแม่น้ำครับแล้วก็เลยจะได้เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเต็มๆเลยแถมได้เห็นวิวสะพานแขวนด้วยสะพานพระราม9ครับกลางคืนน่าจะสวยน่าดูเอาละครับเราเข้าไปดูข้างในห้างกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างสาขานี้ดูเหมือนจะเน้นหุ่นขี้ผึ้งนะครับซึ่งมีตั้งแต่หุ่นคนในคนนี้ดูไม่ค่อยเต็มใจอะไรถ้ามองไกลๆนี่บางทีดูไม่ออกนะครับว่าเป็นหุ่นหรือเป็นคนจริงๆเหมือนมากโอ้โหคนขวานี่ขยับได้ด้วยครับ มีใบขับขี่ไหมเนี่ยข้อดีของการมีหุ่นเยอะๆแบบนี้นะครับมันก็ทำให้มีมุมถ่ายรูปเยอะครับชั้นนี้ดูเหมือนจะเป็นฮอลลีวูดและดูเหมือนที่นี่จะใส่ใจกับรายละเอียดของการตกแต่งมากนะครับถึงขั้นเอากล้องจริงมาใช้เลยหมุนได้ด้วยต่อไปจะเป็นอีกที่หนึ่งครับที่ผมรอคอยมานานนั่นก็คือฟู้ดคอร์ทเพียร์21ครับมาดูกันว่าที่นี่จะเหมือนกับอโศกไหมคนเยอะดีนะครับร้านค้าก็เยอะโอ้เยอะใช้ได้เลยข้าวราดแกงเริ่มต้น28 บาทราคาถูกเหมือนที่อโศกเลยครับร้านอาหารมังสวิรัติก็เริ่มต้น27 บาทก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเริ่มต้น29 บาทเยี่ยมครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก15 บาท15 บาทนี่ได้เลยอันนี้ดูเหมือนคนจะเยอะนะครับร้านยำครับตอนนี้เริ่มเลือกไม่ถูกแล้วครับสับสนเอาข้าว
าวหมูแดงหมูกรอบครับ ตอนนี้เราจะหมูแดงอย่างเดียวนะ อ๋อเหรอหมูแดงอย่างเดียวงั้นหมูแดงก็ได้ข้าวหมูแดงเฉยๆครับสแกนจ่ายนะครับอ๋อ มีมุมชมวิวด้วยครับ ที่ฟู้ดคอร์ทเหมือนสาขาอโศกเลย แต่ที่นี่เป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาครับ และนี่ก็คือข้าวหมูแดงราคา 32 บาทครับ ถือว่าถูกเลย และร้านนี้ก็เป็นร้านเดียวกับที่ผมชอบกินที่สาขาอโศกครับ อร่อยเลยครับ รสชาติเหมือนกันเลย ใส่พริกซะหน่อย แก้เลี่ยน โห เยี่ยม อร่อยครับร้านนี้ใช้ได้ ต่อไปเป็นเวลาของหวานครับ เอาไอติมในมะพร้าวอะครับ เครื่องเหรอครับ อ๋อข้าวโพดครับเฉาก๊วย ถั่วแดง มันใส่ได้กี่อย่างนะครับ ใส่ได้1 อย่างแล้วเอา1 อย่างแล้ว เอาข้าวโพดแล้วกันอย่างเดียว และนี่ก็คือไอติมกะทิในลูกมะพร้าวครับ ราคา 28 บาท แต่ผมว่าเหมือนฝามะพร้าวมากกว่า เล็กไปนิด แต่ก็โอเคครับ ราคาย่อมเยา อร่อย อร่อยเหรอ อร่อย อร่อยอะอร่อย โอ้ เพลินครับเพลิน มีเนื้อมะพร้าวด้วยครับ เป็นนั่นเลย เป็นไอติมที่หอมกะทิมาก โอเคครับ ตอนนี้เรากินอิ่มแล้วไปเดินเล่นอีกหน่อยดีกว่าว่าชั้นนี้มีอะไรบ้าง ที่อยู่ติดกับฟู้ดคอร์ทเลยเนี่ยก็จะมีโรงหนังครับ ตกแต่งอลังการมาก เป็น SF นะครับ แล้วก็มีตู้เกมสวนสนุกสำหรับเด็ก Harborland ครับ คนนั้นอยากเล่นนะครับ โอ้ห้างนี้นี่ตกแต่งทุกกระเบียดนิ้วครับ มีร้านนวดด้วย Let's relax โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ เด็กสักพักมานวดดีกว่าครับ ตอนนี้เพิ่งกินอิ่ม กลัวนวดแล้ว เดี๋ยวค่อยมานวดดีกว่าครับ ไปเดินเล่นอีกหน่อย ชั้นนี้มีเวนิสครับ เหมือนมาอยู่อิตาลีเลย ไหวแล้ว อยากนวดมาก ขอกลับไปนวดครับ อ้าว คิวเต็มครับ อดเลยอ่ะมาเดินเล่นชั้นใต้ดินแล้วกัน ชั้นนี้มีท็อปครับซุปเปอร์มาร์เก็ต มีอะไรหวังจงหวังซูเปอร์มาร์เก็ตจีนซูเปอร์มาร์เก็ตจีน อันนี้น่าสนใจเลย
สีสวยดี แต่คืออะไรก็ไม่รู้ครับ นมถั่วเหลือง34 บาท และถึงแม้ผมจะไม่ได้ไปนวดวันนี้ครับ แต่ผมก็ได้รางวัลปลอบใจเป็นนมถั่วเหลือง1 แถม 1ครับ เป็นอย่างเดียวในตู้เลยครับที่1 แถม 1พนักงานบอก ยังไม่หมดอายุนะครับ อีกหลายเดือนเลย แต่เห็นพนักงานบอกว่าเอามาวางสาขานี้คนไทยไม่ค่อยซื้อครับ ก็อร่อยดีนะครับหรือผมกินอะไรก็ได้ ก็นมถั่วเหลืองครับ อร่อยครับ อีกหลายวันต่อมาผมได้มีโอกาสมาแถวเทอร์มินอลพระราม 3อีกครับ มาทำธุระผมก็เลยแวะมานวดครับ วันนี้ต้องได้นวดแน่นอนบรรยากาศในร้านดีมากครับ นอกจากจะหอมกลิ่นอโรมาเลยก็ยังมีน้ำว่านหางจระเข้มาเสิร์ฟให้ก่อนนวดด้วยครับสดชื่นแล้วก็มีผ้าเย็นด้วยครับ มาเป็นก้อนเลย เช็ดทำความสะอาดร่างกายครับ เพิ่มความสดชื่น อันนี้ผมเลือกนวดคอบ่าไหล่ครึ่งชั่วโมงครับราคา375 บาท เห็นพนักงานบอกว่าถ้านวดแบบนี้ปกติจะต้องเป็นเก้าอี้แต่ว่าสงสัยเก้าอี้เต็มครับผมเลยได้มานอนนวดบนเตียงมันต้องเป็นรูใช่ไหมแต่ผมขอดึงอย่างนี้ได้ไหมครับได้โอเคครับโอเค หายใจไม่ออกอีกต้องนาน โอ้โหร้านนี้สุดยอดครับปกติผมจะไม่ชอบนวดแบบใช้ศอกกดนะครับแต่ว่าพี่เขากดได้ดีมากจะหลับเอาครับเยี่ยมจริงดีครับดีครับชอบครับโอ้ออนเซ็นคออาจจะร้อนไปนิดหนึ่งครับ ไม่น่าเชื่อว่าเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงจะทำให้ผมรู้สึกสดชื่นขึ้นได้ขนาดนี้นะครับถ้าสัก4 ชั่วโมงล่ะนวดเสร็จก็มีชาร้อนให้ครับแล้วก็มีขนมทองม้วนให้ด้วยหาที่นั่งกินดีกว่าวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับคนก็เลยน้อยมากถ้าเทียบกับวันอาทิตย์โอ้วิวสะพานแขวนสวยจังผมนี่น่าจะเหมาะโอ้อร่อยครับหวานนิดๆเอาล่ะครับผมว่าถึงเวลากลับบ้านขอบคุณห้างเทอร์มินอล21พระราม 3ด้วยนะครับที่ทำให้ผมได้มาเที่ยวในที่ใหม่ๆแบบนี้แล้วก็ได้ผ่อนคลายมีมุม outdoor กลางแจ้งแถมได้กลับมานวดด้วยครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามหมอกิจมาโดยตลอดถ้าดูแล้วชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับจะได้ติดตามวิดีโอตอนใหม่ๆในอนาคตได้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ครับ มันแล้วแต่เครื่องไม่ใช่เครื่อง เนี่ยข้างนอกสด